สวัสดีค่ะมาค่ะตำทะเลเดือดกินกันเลยเด้อค่ะหิวมาแบบหิวเด้อวันนี้ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะคุยเลยพักเก็บเอาค้างเพื่อนค่ะพักเอาข้ามนิดหน่อยเลยค่ะอันชันแซ่บสมขึ้นอยากค่ะมึงต่อค่ะผักบุ้งค่ะ
อืมคิวไลน์มาเนี่ยเบาๆเลยค่ะทำให้เลยข้าวเหนียวผักบุ้งปรุงเป็นไงหมึกแซ่บว้าวเลยได้ป่ะนี่ใครแดดแล้วกินอีกหิวไรกินแซ่บๆแบบแม่ในวินคือเก่าค่ะข้างหลังปากกล้วยไปแล้วค่ะ